สียงว่ามีเด้อจ้ะสิบ่เว้าเด้อกินนี่เด้อมากินตำไรบัวกุ้งจ้ะมีแต่น้ำจิ้มน้อยหน่อยมาจ้ะมากินน้ำกันเด้อมีเสียงเด้อจ้ะ เป็นวัดไรบัวจ้ะแล้วก็กินเผ็ดๆตำข้อมลงไปใกล้จะได้แหน่มันจะหมดบ้านยังตำแหน่มันหวานแตงไงแล้วเป็นหรอมันคงค่ะจ้ะอ่อน
ร้านเอาหมูมาให้ ไปสายนั้นขับไป กินปะ ภาคไปบ้านกันก่อนเดี๋ยวกำลังขัวแบบว่าขัวบริจาคก็มาย่านน้ำมันรถสิเบิดมันนี่แม่ก็บอกเพื่อปวดไปขอผ่า ร้านหน่อยก็เดี๋ยวจ้ะแค่นั้นเดียว พากระเปื่อย อืม